As I wrestled with that verse, what does it mean that his reason to boast will be in himself, Lord? อันนี้หมายถึงอะไรมีการกระทำตัวเองที่มีความภาคภูมิใจในตัวเองอันนี้หมายถึงอะไร This can't mean that I'm such a good person, I'm giving, I'm helping others. Look at me, God. ไม่ใช่ว่าพูดที่ว่าดูที่ตัวฉันเป็นคนดีฉันเอาไปช่วยเหลือคนอื่นฉันภาคภูมิใจตัวเองดูตัวของลูกสิพระเจ้า Because here Paul also says in verse 14 of Galatians chapter 6, แต่ว่าข้อ14อาจารย์โปโลได้พูดออกมาอีกทีหนึ่ง But far be it from me to boast except in the cross of our Lord Jesus Christ. ขออย่าให้ข้าพเจ้าอวดอะไรเว้นแต่ไม้กางเขนขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรา So he can't be saying in verse 4 that we should boast in our own works. ด้วยนี้ในข้อที่4ไม่ควรจะพูดว่าเราอวดอะไรแต่เราอวดในพระคริสต์ I think the answer comes as we look back at verse 3. พอเราย้อนกลับไปดูที่หัวข้อที่3 If anyone thinks that he is something when he is nothing, he deceives himself. ผู้ใดคิดว่าตนสำคัญทั้งที่ไม่สำคัญผู้นั้นก็หลอกตัวเอง So when we see ourselves as nothing before God, ถ้าเราดูในตัวของเราเองเราก็ไม่มีความ instead of สำคัญ thinking that we are something, แทนที่จะคิดว่าเรานี่เป็นคนสำคัญ but realizing that we come before God เราเข้าใจว่าเราต่อหน้าพระองค์ and helpless and แล้ว needy, ไปบอกเราพระองค์เจ้าลูกก็ไม่มีอะไรทุกอย่างที่ลูกมีก็มี and แต่ with พระองค์เท่า burdens นั้น that only He can lift. มีแต่ภาระการหนักการวุ่นวายพระองค์เท่านั้นที่จะสามารถช่วยได้ Then the reasons to boast สาเหตุที่ in เรา ourselves จะยกย่องตัวเราเอง is really a boasting in the work that Christ has done in us. แต่เวลาเรายกย่องเราก็ยกย่องในพระคริสต์ที่ได้ทำงานผ่านเรา So bearing one another's burdens has to be done in humility. การช่วยรับภาระเข้ากันและกันนี้เราต้องทำด้วยการถ่อมตัวเรา For if we think we are something when we are nothing, we will deceive ourselves. เพราะว่าพระคำของพระเจ้าได้บอกอย่างชัดแจ้งว่าถ้าการกระทำของเรามีความภาคภูมิในตัวเราเองเราก็อวดตัวเราเองไปเทียบคนอื่นนะอันนั้นมันไม่ถูกต้อง If we think ourselves to be something when we are nothing, เราทำบางอย่างที่เรา we คิดว่า fall เรา into ไม่ใช่ temptation to pride. แล้วอันนี้มันก็จะทำให้เราเริ่มมีบาปก็เรียกบาปในการ We think ourselves more spiritual than others. แต่เราคิดว่าเราเป็นคนที่มีจิตวิญญาณดีกว่าคนอื่น Remembering what it says in verse 1, จำได้ไหมใน chapter 6, keep watch on yourselves, lest you too be tempted. แล้วหัวข้อตอนสุดท้ายบอกว่าขอมิฉะนั้นท่านเองจะถูกหลอกลวงจงระวังตัวท่านเองมิฉะนั้นท่านเองจะถูกหลอกลวงให้ทำบาปไปด้วย So we bear one another's burdens by walking in the Spirit, จงช่วยรับภาระของกันและกันดังนั้นโดยพระวิญญาณของพระเจ้าประทานให้ and we do it in humility. เราทำไปโดยการถ่อมตัวของเรา We should first judge ourselves and ask God to search our hearts before we are to judge others. เราพิจารณาตัวเราเองก่อนที่เราจะไปพิพากษาคนอื่น Now, I'm just amazed studying this that God cares so much about us to give us each other, to help each other out. พอมาศึกษาพระคำตอนนี้พระเจ้ามีความเป็นห่วงเป็นใยต่อเรามากเพราะว่าให้พี่น้องซึ่งกันและกันต่อพวกเรา As the head of the church, and He created the church, พระองค์เป็นหัวหน้าโบสถ์และพระองค์เป็นผู้สร้างโบสถ์ God did not create a system of Christianity พระองค์ไม่ได้จุดในระบบของคริส where เตี we ย are น left as individuals to seek Him on our own. ไม่ใช่ให้แต่ละคนเสาะแสวงหาของแต่ละคนเท่านั้น But He brings us together in communities of believers in local churches. พระองค์ได้ให้เราเนี่ยมาร่วมกลุ่มกันอยู่ในโบสถ์วิหาร This isn't something that man invented. We didn't come up with this idea, well, let's get together and have church together. อันนี้ไม่ใช่ความคิดของมนุษย์แต่เป็นพระวิญญาณของพระเจ้าเท่านั้น This is God's grace and His mercy saying, I want you to work together. อันนี้เป็นพระคุณเป็นพ To ระพร worship ของพระ together องค์ให้เราทำงานร่วมกันมานมัสการ and ร่ว to มกัน help one another. มาช่วยซึ่งกันและกันแบ่งภาระซึ่งกัน For และ I กัน see your burdens. เพื่อช่วยรับภาระ One of the ways that I want to alleviate your burdens
ทางที่เราจะได้ช่วยให้แบ่ง by ปัน each of เบาล you งกันก็ helping one another. ให้แต่ละคนช่วยซึ่งกันและกัน One of the primary things, the most important things that he wants us to do for one another ที่สำคัญที่สุดที่พระองค์อยากให้เราช่วยซึ่งกันและกันก็คือ is to fight the flesh in our own selves and help others fight against sin. ความที่ดีก็คือเราต่อสู้ในการเนื้อหนังซึ่งมันจะมาทำการลุกลามเราเนี่ยแล้วเราจะได้ช่วยคนอื่นด้วยที่เขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเนื้อหนังนี้ As we came in this morning, I noticed on the screen that verse in Matthew chapter 11. Let me turn there and read that verse real quick. Matthew chapter 11, verse เมื่อผม 28. เดินเข้ามาตอนเช้าเนี่ยผมเห็นสไลด์ที่ฉายอยู่ในมัทธิวบทที่11หัวข้อ28 Matthew 11, verse 28. แมทธิวบทที่11หัวข้อ28บอกว่า Christ says, "Come to me, all you who labor and are heavy laden, and I will give you rest." องค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ได้พูดอย่างชัดแจ้งอยู่ในบทที่11หัวข้อ28นี้บอกว่าบรรดาผู้ที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก Thought that was a great เราจะให้ท่าน verse to coincide with this message about bearing burdens. ถ้าเราพระคำหัวข้อนี้เราไปเข้าพระคำในกาเลเทียว่าจงรับภาระของกันและกันบรรทุกกันดี So I see two things that after hearing this text preached that we should consider. ถ้าเรามาศึกษาพระคัมภีร์นี้แล้วเราควรจะพิจารณาอยู่สองอย่างด้วยกัน The first is this question: do you today need to share burdens with others? And can you today be one willing to bear the burdens of others? เราจะเป็นบุคคลที่ช่วยแบกภาระซึ่งกันและกันหรือเปล่าหรือเราจะเป็นผู้รับภาระคนที่มีภาระมากกว่าเราหรือเปล่า God has given us each other. Don't be too proud to share your needs with one another. พระองค์ก็บอกเราที่อีกบางคนนี่มีภาระหนักใจแต่ไม่ยอมให้คนใดคนหนึ่งรู้เพราะว่าเขาเป็นคนภูมิใจโอ้อวดใจอยากให้ Don't be so busy and so concerned about yourself บางครั้งเราก็ to not คิด see the opportunities in front of you to bless others. บางคนก็คิดแต่ในเรื่องส่วนตัวเองไม่มองหาโอกาสที่เราจะได้ช่วยแบ่งภาระคนอื่นด้วย So the first thing I think we need to consider is, อันแรกก็คือ do we need to share and bear burdens today? เราก็ช่วยรับภาระของกันและกันวันนี้ The second thing is that we need to come to Christ. อันที่สองก็คือให้เราต้องเข้ามาหาพระคริสต์ We sang that song, at the cross, where I first saw the light. เราได้ฟังพระคำของพระเจ้าในไม้กางเขนแล้วครั้งที่เราได้เห็นแสงสว่าง And the burdens of my sin rolled away. แต่การภาระหนักของเราในเรื่องบาปของเราก็ได้หายออกไป Maybe you've got some burdens today. ถ้าท่านแบกภาระหนักหรือเปล่าอย่างนี้ You need to bring before Christ. จงให้เราเข้ามาหาพระคริสต์ In John chapter 19, Christ was on the cross, จอห์นบทที่19องค์พระเยซูคริสต์เจ้าอยู่ที่ไม้กางเข and น he looked down and he saw his mother, พระองค์ได้มองลงมาแล้ว and เห็น he แม่ saw ข the องพระองค์ disciples whom he loved, the scripture says. เห็นสาวกของพระองค์ที่พระองค์รักคนนั้น And he says, "Woman, behold your son, and son, ท่าน behold เล your ย mother." มองไปที่ลูก Your mother. ลูกเลยมองไปที่ผู้หญิงคนนี้พระองค์มีความเป็นห่วงเป็นใยแม่ของพระองค์ At the moment of his death on the cross, อยู่ในช่วงระยะที่พระองค์กำลังจะสูญเสียชีวิตอยู่ที่ไม้กางเขน Christ saw a woman who was being left without a son to care for her in this พระ world. องค์ได้มองเห็นผู้หญิงท่านหนึ่งซึ่งมีชีวิตอยู่ไม่มีลูกที่จะดูแลแม่คนนี้ And he followed his own commandment to bear one another's burdens and put her with a son to care for her. พระองค์ไม่ได้จะสอนอย่างเดียวแต่พระองค์ได้ทำให้เป็นตัวอย่างเห็นด้วย